ประกันตนเสียชีวิตประกันสังคมดูแลอย่างดีสวัสดีค่ะพบกับพี่กิ่งที่สบายจังสเตชันค่ะก็คุยกันวันละนิดนะคะวันนี้หยุดเรื่องข่าวมาคุยเรื่องเกี่ยวกับประกันสังคมค่ะพี่จะมาคุยเรื่องสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิตของผู้ประกันตนมาตรา33 39 และ 40 ค่ะบางทีนะไอ้เรื่องเสียชีวิตนะมันเหมือนเรื่องไกลตัวแต่บางทีมันก็ใกล้ตัวเอาเป็นว่าเราเหล่าพนักงานประจำมาทำความเข้าใจกันดีกว่าค่ะกรณีที่ผู้ประกันตนเสียชีวิตเนี่ยประกันสังคมเขาจะจ่ายเงินให้3ก้อนก็คือ1ค่ะค่าทำศพจำนวน 50,000 บาท2เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต3เงินชราภาพของผู้ประกันตนค่ะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์อันนั้นก็คือคนที่ผู้ประกันตนเขาทำเอกสารหรือระบุชื่อเอาไว้ในพินัยกรรมหรือเอกสารหนังสือรับรองต่างๆนะคะและทายาทบิดามารดาบุตรธิดาสามีภรรยาค่ะแล้วเขามีเงื่อนไขอะไรบ้างสำหรับเงื่อนไขของการที่จะรับสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิตก็คือจะต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว1เดือนภายในระยะเวลา6เดือนก่อนที่จะถึงแก่กรรมนะคะในกรณีที่ส่งมาแล้ว1ปีแล้วหยุดส่งไป6เดือนอย่างนี้ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะคะจะต้องส่งอย่างน้อย1เดือนภายในระยะเวลา6เดือนเงินก้อนแรกคือค่าทำศพ 50,000 บาทจะจ่ายให้กับผู้ที่ผู้ประกันตนเขาระบุชื่อเอาไว้ในพินัยกรรมหรือในหนังสือจดหมายที่เขาแจ้งไว้นะคะและหรือจะจ่ายให้กับผู้ที่จัดการงานศพเนี่ยนะคะอาจจะเป็นทายาทหรือญาติผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่บ้านก็ได้แต่ต้องมีหนังสือรับรองจากชาปนสถานเช่นวัดสุเหร่าและมีชื่อระบุนะคะว่าใครเป็นผู้จัดการศพค่ะต่อไปเป็นเงินสงเคราะห์การเสียชีวิตค่ะก็จะมีเงื่อนไขอย่างนี้นะคะต้องส่งเงินสมทบอย่างน้อย36เดือนค่ะถ้าส่งน้อยกว่า36เดือนก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์ก้อนนี้นะคะส่งมาเงินสมทบมาเนี่ย36เดือนแต่ไม่เกิน120เดือนหรือ10ปีนะคะก็จะได้รับเงินสงเคราะห์เนี่ยเท่ากับรายได้เฉลี่ย2เดือนค่ะในกรณีที่ส่งมากกว่า120เดือนหรือส่งมากกว่า10ปีนั่นเองนะคะก็จะได้รับเงินสงเคราะห์เนี่ยเท่ากับเงินค่าจ้างเฉลี่ยที่เอามาคำนวณประกันสังคมเนี่ยค่ะ6เดือนเขาก็จะจ่ายเงินก้อนนี้ให้กับคนที่ผู้ประกันตนเขาระบุไว้ในพินัยกรรมหรือในมีหนังสือระบุไว้นะคะหรือถ้าไม่ได้ทำหนังสือไว้เขาก็จะมอบให้กับทายาทนะคะได้แก่บุตรธิดาสามีภรรยาและบิดามารดานั่นเองค่ะส่วนข้อต่อไปนะคะเป็นเงินชราภาพค่ะเพราะผู้ประกันตนเนี่ยเขาก็ส่งเงินประกันสังคมทุกเดือนก็มีการแบ่งเก็บเอาไว้ในส่วนของเงินชราภาพนะคะซึ่งผู้ที่เป็นทายาทก็คือบุตรจะมีสิทธิ์แรกเลยที่จะได้รับนะคะก็จะได้รับแบบนี้ถ้าส่งน้อยกว่า12เดือนนะคะก็จะได้รับเฉพาะเงินในส่วนของที่ผู้ประกันตนส่งไปเท่านั้นค่ะกรณีที่ส่งประกันสังคมนะคะมากกว่า12เดือนนะคะจนกระทั่งเสียชีวิตก็จะได้รับเงินเบี้ยชราภาพไปเป็นก้อนเดียวนะคะทั้งส่วนที่เป็นของผู้ประกันตนของนายจ้างและผลประโยชน์ทดแทนที่ประกันสังคมเขาจะจ่ายให้นะคะก็อันนี้ก็คือเงินชราภาพนั่นเองค่ะและกรณีที่ผู้เสียชีวิตเป็นผู้ที่กำลังรับบำนาญอยู่นะคะแต่อยู่ในช่วง60เดือนแรกของการรับบำนาญเนี่ยแล้วเสียชีวิตไปเนี่ยทายาทก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินนะคะเท่ากับบำนาญที่ได้รับในแต่ละเดือนคูณด้วย10ค่ะก็จะได้กับทายาทนะคะ
คราวนี้เรามาดูผู้ประกันตนมาตรา 40 บ้างค่ะว่ามีสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิตอย่างไรบ้างนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 เนี่ยเขาจะมี 3 ทางเลือกนะคะก็คือทางเลือกที่ 1 จ่ายเดือนละ 70 บาท ทางเลือกที่ 2 จ่ายเดือนละ 100 บาท และทางเลือกที่ 3 จ่ายเดือนละ 300 บาทค่ะตรงนี้เองก็จะทำให้ผลสิทธิประโยชน์ค่ะในการเสียชีวิตเนี่ยต่างกันก็คือทางเลือกที่ 1 และทางเลือกที่ 2 จะได้เงินค่าทำศพรายละ 20,000 บาทค่ะและถ้าผู้ประกันตนนั้นมีการส่งเงินสมทบมาแล้ว 60 เดือนก็จะได้เงินสงเคราะห์การเสียชีวิตอีก 3,000 บาทค่ะสำหรับทางเลือกสุดท้ายก็คือทางเลือกที่ 3 ที่จ่ายเดือนละ 300 บาทจะได้ค่าทำศพ 40,000 บาทค่ะก็อันนี้ก็คือสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนในกรณีเสียชีวิตนะคะมีข้อสงสัยโทรไป 1506 ค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อให้กำลังใจคนทำ